มากเกี่ยวกับผัวก็คือกับเกี่ยวกับนี่ไงนี่มีลาบอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่เขียนจำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่แต่อยู่ที่ไหนจะเปิดเซเว่นไปหาฉันแน่โอ้ยไอ้ลาบหมูกรอบจ่ายยังจ่ายแล้วไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไม่เป็นของใครอ้าวเอ็มไอโฟนบางทีเธอจะยอมใจเย็นๆและฟังฉันโอ้ยตายแล้วเด็กคนนั้นบางวันที่ไม่เจอเธอไม่